แฮปปี้นิว e ย r ค่ะทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีรวยๆปังๆนะคะเดี๋ยว คุณใจเย็นก่อนนะ นี่มันยังไม่ถึงเทศกาลปีใหม่เลย จะมารีบเขาน์ดาวน์อะไรกันตรงนี้ก่อน เอาก็ซ้อมไว้ก่อนไงคุณจะได้อินน่ะแต่จริงๆแล้วนะระหว่างที่กำลังซ้อมเขาน์ดาวน์เนี่ยฉันก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าทำไมปีใหม่ของพวกเราชาวโลกเนี่ยมันต้องไปเริ่มที่วันที่1 มกราคมด้วยล่ะทำไมไม่เป็น1 มีนาคมช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้บานสวยๆหรือ1 ธันวาคมไปเลยให้มันจบสิ้นปีซะ เป็นคำถามที่ดีนะเนี่ย คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าใครเป็นคนชี้เป้าว่า เฮ้ย แกกากบาทวันที่1 มกราคมไว้เลยนะ วันนี้แหละปีใหม่ ใช่ แล้วรู้เปล่าว่าเบื้องหลังของวันที่1 มกราเนี่ยมันไม่ได้มาจากเรื่องดาราศาสตร์หรือฤดูกาลแบบเพียวๆนะคะ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องการเมืองโรมันโบราณ การทำสงคราม การแย่งชิงอำนาจ และที่พีคสุดคือมันเกี่ยวโยงกับเทพเจ้าที่มี2 หน้าด้วยนะ หูย แค่เกริ่นก็น่าสนุกแล้วนะเนี่ย เทพสองหน้าคือยังไง แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับปฏิทินบ้านเราทุกวันนี้ได้ไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวย้อนเวลากลับไปเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนพร้อมกันเลย ใน Zero to Know จอนี้ครับ เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะคะ ย้อนกลับไปในยุคโรมันยุคแรกๆเลยเนี่ย ปฏิทินดั้งเดิมของชาวโรมันเขาไม่ได้มี12 เดือนแบบเรานะ อ้าว แล้วเขามีกี่เดือนน่ะ เขามีแค่10 เดือนเองค่ะ และไม่ได้เริ่มที่เดือนมกราคมด้วยนะ ปีใหม่ของโรมันยุคแรกสุดนู่นเริ่มต้นในเดือนมีนาคม หรือว่าเดือนที่อุทิศให้กับเทพมาร์สซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ อ๋อพอฤดูหนาวผ่านพ้นไปอากาศเริ่มอุ่นเข้าฤดูใบไม้ผลิก็เป็นฤกษ์งามยามดีในการปลูกพืชเหรอครับ เปล่าจ้า เป็นฤกษ์ดีในการออกไปรบจ้ะ โถ ชาวโรมันนี่ฮาร์ดคอร์จริงๆเลยนะ แล้วถ้าปีหนึ่งมีแค่10 เดือน แล้วช่วงฤดูหนาวล่ะเขาทำยังไงกัน ก็ปล่อยเบื่อเลยคุณ คือช่วงหน้าหนาวที่เพาะปลูกไม่ได้ รบก็ไม่ได้ เขาถือว่าเป็นช่วงที่ไม่มีความหมายในปฏิทิน เรียกว่า dead period รวมๆประมาณ60 กว่าวัน ก็คือไม่นับเดือนให้มันปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ เดี๋ยวนะ ปล่อยเบลอหน้าหนาวไปเลยเนี่ยนะ แล้วแบบนี้ปฏิทินมันไม่รวนหมดแล้วครับ รวนสิคะรวนเละเทะเลยแหละ จนกระทั่งมีกษัตริย์โรมันองค์ที่ 2ชื่อว่ากษัตริย์นูมาปอมปิเลียสราวๆ700 กว่าปีก่อนคริสตกาลท่านทนไม่ไหวละบอกว่าพวกแกจะปล่อยเบลอเวลาแบบนี้ไม่ได้ ท่านก็เลยจัดการเติมเดือนเข้าไปอีก2 เดือนเพื่อให้ครอบคลุมช่วงฤดูหนาว นั่นก็คือเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ทำให้ปฏิทินโรมันมี12 เดือนสมบูรณ์ค่ะ อ๋อ เข้าใจละ นี่ไง นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมรากศัพท์ภาษาละตินของเดือนหลังๆมาถึงดูแปลกๆ อย่างเดือนกันยายน รากศัพท์คือ September ที่แปลว่า 7 ตุลาคมคือ Octo แปลว่า 8 พฤศจิกายนคือ 9 และ December คือ 10 ทั้งที่ความจริงมันคือเดือน 9 10 11 และ 12 ปิงปองถูกต้องเลยค่ะ เพราะเดิมทีมันเคยเป็นเดือน7 ถึง 10มาก่อนไงพอโดนมกราคมกับกุมภาพันธ์มาแทรกปฏิทินก็เลือนแต่ชื่อเดือนยังใช้ชื่อเดิมอยู่เลยค่ะ เฮ้ย ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วตอนนั้นเขาเปลี่ยนให้1 มกราเป็นวันปีใหม่เลยหรือเปล่าครับ ยังค่ะ ตอนนั้นคนส่วนใหญ่ก็ยังยึดเดือนมีนาคมเป็นปีใหม่อยู่ดี แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันมาอยู่ที่เรื่องของการเมืองและการทหารล้วนๆเลยนะคุณ ยังไงครับ คือในยุคสาธารณรัฐโรมันเนี่ยเขาจะมีการเลือกตั้งตำแหน่งที่เรียกว่ากงสุลซึ่งเป็นตำแหน่งผู้บริหารสูงสุด กงสุลจะต้องเข้ารับตำแหน่งในวันปีใหม่ค่ะ แต่ทีนี้ในช่วงปี 153 ก่อนคริสตกาลมันเกิดสงครามกบฏที่สเปน สงครามเซลติเบเรียน สภาโรมันต้องการให้กงสุลคนใหม่รีบจัดทัพไปปราบกบฏด่วนๆ แต่ถ้าต้องรอให้ถึงเดือนมีนาคม กองทัพโรมันคงโดนตีแตกไปแห้งๆเลยครับ ใช่เลยค่ะ ก็เลย เลื่อนวันเข้ารับตำแหน่งซ้ำเลย ถูกต้องค่ะ สภาโรมันประกาศเลยว่าเพื่อความไวในการจัดทัพงั้นกงสุลมารับตำแหน่งวันที่1 มกราคมแล้วกัน เรานับตั้งแต่นั้นมา1 มกราคมก็กลายเป็นวันเริ่มต้นของปีบริหารหรือปีการเมืองของโรมันไปโดยปริยายเลยค่ะ โอ้โห เปลี่ยนวันปีใหม่เพราะจะรีบไปรบนี่เอง สมกับเป็นโรมันจริงๆนะ แต่ว่านะคุณ การที่1 มกราคมกลายมาเป็นวันปีใหม่แบบสากลจริงๆเนี่ย มันต้องยกความดีความชอบให้ชายคนนี้ด้วยใช่ไหมครับ ชายผู้มีวลีเด็ดว่า เวนีวีดีวีคีข้ามาข้าเห็นข้าพิชิต จูเลียสซีซ่าร์ แม่นแล้วค่ะ จูเลียสซีซ่าร์เนี่ยแหละคือตัวพ่อตัวจริงเลยนะ ตอนปี 46 ก่อนคริสตกาลปฏิทินโรมันตอนนั้นมันคลาดเคลื่อนกับฤดูกาลจริงไปเกือบ 3 เดือนแล้ว ซีซ่าร์ก็เลยเรียกนักดาราศาสตร์ชาวอียิปต์มาช่วยคำนวณใหม่หมด สร้างเป็นปฏิทินจูเลียนที่มี 365.25 วันต่อปี และซีซ่าร์ก็ประกาศเปรี้ยงหลอกให้วันที่ 1 มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจักรวรรดิโรมันอย่างเป็นทางการเลยค่ะ เอาล่ะ มาถึงจุดพีคที่รอคอยแล้วครับ แล้วทำไมถึงต้องยืนยันว่าเป็นเดือนมกราคมโดยเฉพาะครับทำไมซีซ่าหรือชาวโรมันถึงให้ความสำคัญกับเดือนนี้จัง เพราะว่าชื่อเดือน January นั้นมาจากชื่อของเทพเจ้าองค์สำคัญของโรมันที่ชื่อว่าเทพเจนัสยังไงล่ะคะ
อ่าเทพเจนัสเทพสองหน้าที่คุณเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลย ใช่ค่ะ คุณผู้ชมลองจินตนาการตามนะคะ เทพเจนัสคือเทพเจ้าแห่งประตู ทางเข้า การเริ่มต้น การเปลี่ยนผ่าน และจุดสิ้นสุด ลักษณะเด่นของท่านคือท่านมี2หน้าหันหลังชนกัน หน้าหนึ่งเป็นชายแก่มีหนวดเคราเพิ่มมองย้อนกลับไปในอดีต ส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นชายหยุ่มที่กำลังมองมุ่งสู่อนาคต โหคอนเซปต์โคตรเท่เลยนะเนี่ยโคตรจะเหมาะกับความเป็นวันปีใหม่เลยคือวันที่เราทบทวนบทเรียนอะไรจากปีที่ผ่านมา และเราพร้อมที่จะก้าวเดินสู่อนาคตที่กำลังจะมาถึงด้วยความหงส์แบบไหน ถูกต้องเลยค่ะ ชาวโรมันโบราณเขาลึกซึ้งมากนะ เขาเชื่อว่าในทุกๆการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับอนาคตเสมอ ไม่มีอะไรเริ่มต้นได้โดยไม่พึ่งพาอดีต ในวันขึ้นปีใหม่ ชาวโรมันจะจัดพิธีเฉลิมฉลองเพื่ออุทิศให้เทพเจนัส มีการมอบของขวัญให้กันด้วยนะคะ เขาให้อะไรกันสมัยนั้น iPhone 15 Pro Max หรือเปล่าครับ บ้าเหรอคุณยุคโรมัน เขาให้ของขวัญที่มีความหมายมงคลค่ะ เช่นมะเดื่อ อินทผลัมและน้ำผึ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่หอมหวานและอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีการกล่าวทักทายอวยพรกันอย่างชื่นมื่นด้วยค่ะ ฟังดูอบอุ่นมากเลยนะ แต่อย่างที่เรารู้กันว่าประวัติศาสตร์มักจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอใช่ไหมครับ ปฏิทินจูเลียนของซีซ่าที่ว่าเป๊ะแล้วพอใช้ไปพันกว่าปี มันก็ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่ดีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณ แม้จะคำนวณดีแค่ไหน แต่เวลาทางดาราศาสตร์มันน้อยกว่า 365.25 วันอยู่นิดหน่อย พอสะสมไปเรื่อยๆเป็นพันๆปี วันที่ในปฏิทินมันเลยเลื่อนไปจากฤดูกาลจริงถึง 10 วันเลยนะ จนในปีคริสตศักราช 1582 สมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 13 ก็เลยต้องมาทำการปฏิรูปปฏิทินครั้งใหญ่อีกรอบค่ะ ซึ่งก็คือปฏิทินเกรกอเรียนที่โลกเราใช้กันเป็นมาตรฐานจนถึงทุกวันนี้นี่เองครับโป๊ปเกรกอรีที่ 13 ได้การปรับสูตรการนับปีอธิกสุรทิน ปีที่มี 1,366 วันให้เป๊ะขึ้น และที่สำคัญคือทรงตอกย้ำและสถาปนาให้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคริสตจักรและโลกตะวันตกด้วยครับ แต่บอกเลยนะว่าตอนแรกไม่ใช่ทุกประเทศจะยอมรับปฏิทินเกรกอเรียนง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของนิกายทางศาสนาด้วย บางประเทศในยุโรปก็ดื้อไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงใช้ปฏิทินเดิมและฉลองปีใหม่ในเดือนมีนาคมต่อไปอีกเป็น100 ปีเลยนะ จนสุดท้ายทนความคลาดเคลื่อนไม่ไหว ก็ทยอยเปลี่ยนมาใช้วันที่ 1 มกราคมตามๆกันไปในที่สุดค่ะ โอ้โห พอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยนะว่า กว่าที่เราจะได้เค้าดาวน์วันที่ 31 ธันวาคม ข้ามไป 1 มกราคมแบบทุกวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ ใช่ค่ะ มันเป็นสถาปัตยกรรมแห่งการเวลาเลยก็ว่าได้นะ มันเป็นจุดตัดของความต้องการทางการเมืองและการทหารของโรมันโบราณ การปรับปรุงทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ของจูเลียสซีซ่าร์และการสะท้อนความเชื่อทางปรัชญาผ่านเทพเจนัส ผู้มองอดีตและอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม ในคืนข้ามปีครั้งต่อไป ระหว่างที่คุณกำลังนับถอยหลัง 4 3 2 1 ลองนึกถึงใบหน้าของเทพเจนัสดูนะครับ ว่าเราได้ทบทวนบทเรียนอะไรบ้างจากปีที่ผ่านมา และเราพร้อมที่จะก้าวเดินสู่อนาคตที่กำลังจะมาถึงด้วยความหวังแบบไหน โหหล่อมากเลยคุณ จบคมเฉียบมาก เอาเป็นว่าไม่ว่าปีใหม่จะเริ่มต้นวันไหน ขอแค่เราพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆให้ดีขึ้น ทุกวันก็เป็นวันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป